สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดต Final Version ของ Carman S ที่ไปซื้อที่911 Assistant มาเพื่อจะเอาไปออก Epic Trip กรุงเทพสตุตการ์ดของเรานะครับตอนที่ซื้อมาเนี่ยเป็นรถสีขาวสแตนดาร์ดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนก่อนรับสีก่อนผมเกิดวันอังคารสีขาวสีเหลืองใช้ไม่ดีนะครับก็ไปรับมาเป็นสีเขียวนะครับก็ขอบคุณแรปการาจนะครับคุณพี่ดูแลอย่างดีนะครับคันนี้เราจะไปขับทางไกลอย่างที่บอกไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือเราเอามาใส่โปรงยกสูงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนภายในให้มันกระชับแล้วก็ขับง่ายไม่เหนื่อยแล้วก็ใส่แร็คแบกของนะครับอันนี้ก็จะเป็นแร็คของเป็นแหลกทำเองนะอันนี้แหลกซื้อแต่ว่าไอ้ถาดเนี่ยทำเองแล้วก็ต่อกับอุปกรณ์ของ Milwaukee ตัวนี้ซึ่งออกยากเหลือเกินนี่อย่างนี้มันยกออกมาได้เลยกล่องใส่ของแล้วก็เป็นตัวล็อกฉะนั้นใส่กับเข้าไปเนี่ยวางปุ๊บเนี่ยไม่เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยเขย่ารถทั้งคันเลยเนี่ยเห็นไหมไม่เป็นไรโอเคเหนื่อยก็คันนี้ผมจะไปกับอาร์ตนะ2 คนแน่นอนก็จะมีสลับคนอื่นมาด้วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็จะทำคอนเทนต์มาให้ดูนะครับว่า Epic Road Trip มีอะไรบ้างเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Singสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ Porsche Center พัฒนาการโดย AAS นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารับเจ้า Cayman S ที่เอามาเซอร์วิสไว้เตรียมที่จะไปทริปใหญ่นะครับยังไม่เคยขับรถคันนี้แบบสมบูรณ์เลยสักครั้งเดียวก็เดี๋ยววันนี้แหละจะได้ลองดูครับเดี๋ยวรอทางทีมทางคุณเชษฐ์เขาลงไปเอารถลงมาก่อนไปดูกันครับนี่ตอนนี้กำลังมารับรถนะครับก็ทางคุณเชษฐ์นะครับเจ้าเก่าเราก็กำลังแนะนำอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีบัตรคลาสสิกแบบนี้มาให้แต่อันนี้ของคันอื่นนะของผมยังไม่มาตัวรุ่นรถของลูกค้านะครับเลขตัวถังแล้วก็วันที่หมดอายุนะครับในบัตรคลาสสิกการ์ดแล้วก็มีสิ่งที่ลูกค้าเบเนฟิตที่ลูกค้าจะได้จะมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีพวกรถไซส์24 ชั่วโมง1 ปีเยี่ยมครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันไปเห็นปึกบินแล้วแทบเป็นลมแต่ว่าก็นี่แหละครับก็บอกแล้วว่าเล่นรถเก่าเนี่ยรถคลาสสิกเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยอะไหล่มันก็ยังรถมันอาจจะราคาลงมาแล้วแต่อะไหล่ราคาเดิมโอเคเจอกันถึงรถแล้วนี่มันก็จะโยงๆนิดนึงตามคอนเซปต์ที่จะไปลุยฝาถังน้ำมันนี่ถอดไปแมทสีอยู่ก็เลยยังไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อนี่ก็รถเรียบร้อยดีใช่ไหมครับเชษครับเขาเรียบร้อยดีครับก็ทุกอย่างมีภาพสมบูรณ์ครับผมก็เปลี่ยนถังน้ำมันแล้วถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วนั่นน่าจะไอเทมใหญ่สุดเนาะเอาแล้วก็โชคโชคช่วงล่างครับโชคช่วงล่างเบรกใช่ระบบเกียร์ต่างๆของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับลูกลอกต่างๆสายพานเครื่องนะครับก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้พร้อมลุยครับโอเคเพราะรถพวกนี้จริงสแตนดาร์ดมันก็ไปเป็นแสนอยู่แล้วล่ะเราแค่ทำให้มันสมบูรณ์ถูกต้องครับผมโอเคขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวไปลองกันไปสิจ๊ะลุยปั๊บเดี๋ยวดูซิเสียงไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนโอ้โหแอร์เย็นทุกอย่างพร้อมลุยไปก็ขับรถออกจากศูนย์นะครับแล้วก็กลับบ้านกันก็ตอนนี้เดิมทุกอย่างนอกจากล้อเพราะว่าล้อก็เปลี่ยนล้อที่จะเตรียมมาไปซิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ใส่ยางบางลงด้วยเพราะว่าเดิมเนี่ยมันมาล้อ19
นะครับมันก็ใหญ่ไปอ่ะแล้วก็ไม่เหมาะไม่ใช่ไม่เหมาะจะใช้เป็นล้อเดินทางตาม purpose ของเรานะครับก็เลยเปลี่ยนล้อมาทำไมเราผิดจังโอ้โหคือถึงแม้ว่าก่อนหน้าที่จะทำมาเนี่ยนะครับก็ได้ลองขับมานิดนึงอาจจะไม่ได้ขับเยอะแต่ว่ารู้สึกได้เลยอะว่าตอนนี้ช่วงล่างมันไม่อยากใช้คำว่านุ่มอะแต่มันเรียกว่าอะไรอะมัน refine อะมันละเอียดขึ้นอะมันสมูทมันสมูทขึ้นคือลูกยางจอยข้างล่างทั้งหมดตอนนี้มันเป็นของใหม่หมดแล้วเนี่ยมันก็แบบไม่ออดอาร์ตไม่ออดอาร์ตอยู่แล้วแต่มันไม่กระด้างมันไม่กระด้างเพราะของเดิมมันเหมือนแบบลูกยางพวกจอยอะไรพวกนี้มันหมดอายุใช่ไหมมันก็จะกระด้างหน่อยแต่ตอนนี้ของใหม่หมดนะครับยางก็ใหม่อันนั้นก็ยางเก่าแบบยางเก่ามากอ่ะเดิมอ่ะยางติดรถนี่เก่าสุดๆเคยมีบ็อกเซอร์ไม่เคยมีเคแมนพูดจริงนี่คือเคแมนคันแรกเอาจริงก็รู้สึกว่าข้างในมันก็โอโถงดีนะพูดถึงอะดูดิคือเนี่ยมันมีพื้นที่แบบเยอะพอๆกับ911อะคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเล็กอะโอเคพื้นที่หลังเบาะอะเคแมนมันอาจจะไม่เหมือน911คือมันไม่มีพื้นที่หลังเบาะใช่ไหมหมายถึงว่าเบาะเราไม่มีด็อกซีทอะข้างหลังมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบอะเพราะว่าเราก็ไม่เคยนอนเบาะแบบขนาดนั้นอยู่แล้วอะโหอัตราเร่งสมเป็น S ใช้ได้จี๊ดจ๊าดพอสมควรเวลาจะแซงขึ้นมาเทคเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะไม่ได้ขี้เหร่เลยไม่ธรรมดาตื่นเต้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวส่งเข้า Power Lab โมต่อโอเคทำอะไรกันต่อไปดูกันนะไปถึงบ้านเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปโมต่อที่ Power Lab ตอนนี้เบื้องต้นก็เดี๋ยวต้องหาฝาล้อปิดล้อก่อนจะซิ่งเกินไปหน่อยหลักนี่ของยากิม่านะตรงรุ่นมันจะเป็นเอียงๆอย่างนี้อันนี้หลักของยากิม่าตรงรุ่นมันจะเป็นเอียงๆแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะมองบอกว่าเอ๊ะบนนี้มันไม่ราบใช่ไหมใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันตั้งได้อีกเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งเห็นไหมมันอันนั้นก็จะโลนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาตั้งอีกทีโซฟาโซกู๊ดแฮปปี้จังมาเตรียมเจ้า Cayman S คันนี้ไปออกทริปกันทริปไกลเนาะก็เลยซื้ออันนี้มาอันนี้ผมประกอบมาให้ดูแล้วนะมันเป็นโทฮุกที่เราจะหลุดมือเราจะเสียบเข้าไปแทนไอ้ตรงนี้นะที่แบบเวลาเกิดต้องใช้งานขึ้นมาก็ต้องแกะออกมาแล้วก็เอาไอ้ก้านกลมๆใส่เข้าไปของ Porsche เพื่อจะโทได้แต่อันนี้เราก็จะเป็น permanent เลยสำหรับ Cayman นะครับพอเราเปิดไอ้รูตรงนี้ออกมานะปึ๊บข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เห็นกันว่าเห็นไหมไอ้รูเนี้ยคือรูที่เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ก้านเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับก้านตัวนี้เห็นไหมมันก็คือมันจะเป็นเกลียวใส่เข้าไปแทนที่เป็นยึดกับแชสซีนะครับแล้วก็จะมีตัวน็อตอีกอันหนึ่งใส่อยู่ข้างนอกนะเราก็จะเอาไอ้น็อตตัวนี้ใส่เข้าไปนี้เข้าเปล่าวะโอเคเข้านะนี่ค่อนข้างจะนั่นในระดับหนึ่งแล้วมันก็มีนี่เห็นนะปุ๊บทีอย่างเงี้ยมันจะใช้งานได้เพราะว่ามันจะตั้งขึ้นได้สุดแล้วเวลาปล่อยก็ลงมาอย่างนี้แล้วก็ผมใส่ไอ้ตุ่มยางไว้มันก็ไม่กระแทกส่วนข้างหลังก็ process เหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้มันจะติดขอบนิดนึงนะผมก็เลยใส่เข้าไปแล้วล่ะคืออันเนี้ยไม่ต้องตัดแต่ต้องต่อให้มันยาวขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่เลยออกมาปึ๊บเขาให้เราก็ไขเข้าไปอันเนี้ยพอยึดแน่นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใส่ซ้ายใส่ขวาเห็นไหมนะไม่ไป
มันจะอยู่ตรงๆฉะนั้นไอ้ตัวน็อกตัวนี้ไอ้ตัวการน็อกตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ก็ไปอย่างนี้ไปเวลาเบรกก็อาจจะตึงตั้งนิดหน่อยรำคาญใจแต่ว่าก็ดูไม่เลวนะดูเท่ดิเป็นง่ายมีการใส่หูลากนิดหน่อยนี่เหมือนเอารถไปเจาะหูแล้วป่ะเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์กันมาดูชอบไม่ชอบดีไม่ดีอะไรยังไงCayman Road Test ต่อนะครับเมื่อกี้ลองไปเติมน้ำมันเต็มถังมาดูจากที่เปลี่ยนถังน้ำมันมาใหม่ก็ยังตะกักนิดหน่อยนะเพราะว่าโฟลว์น้ำมันมันเปิดมันเติมแรงไม่ได้มันทะลักออกมาไม่รู้ทำไมเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เพราะผมเคยใช้ตัว987 Spider มาก่อนแล้วก็เวลาเติมน้ำมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็อาจจะพอเพิ่งเปลี่ยนถังน้ำมันมาใหม่มั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูวันนี้เราจะขับไปไหนขับแบบมีจุดหมายครับไม่ได้ขับเล่นนี่ก็ขับไปเรนไดรฟ์นะครับที่เคอร์วิสตันนะฮะเรานัดกันที่โน่นก็เดี๋ยวไปเจอพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้จะเป็นวันเช็คอินเพราะว่าเรนไดรฟ์เนี่ยไม่ได้มีกฎไม่ได้มี membership ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเราจะตั้งกฎกันว่าถ้าปีนึงคุณไม่เคยมาเจอกันเลยเนี่ยคุณก็ไม่ต้องอยู่ในกลุ่มแชทละนะครับก็อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่จะไปเจอกันได้ผมก็ไปเมืองนอกมาซะ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไปซะหน่อยแต่จริงๆผมรอดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าปีนึงผมไปบ่อยมากไปเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่านะเขาไปกันเยอะก็ไปฮัลโหลฮัลเลกันหน่อยดูดิขึ้นคอสะพานไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นเนี่ยลงสะพานวู้นี่ตั้งใจลงแรงๆนะโอเคถึงแล้วเคอร์บิสตันเรนไดรฟ์ซันเดย์มอร์นิ่งไดรฟ์วันนี้รถเต็มดูกันสิมีใครบ้างจะเป็นรายการเจ้าของสู่เจ้าของนะถามพี่เต้นหน่อยซิว่า ครับ จากผู้ที่มีเคแมนเหมือนกันเนี่ย คือพี่ว่าก็เป็นช้อยส์ที่ดีนะเป็นช้อยส์ที่ดีของอู๋เพราะว่าคือหลังจากที่เราทำโปรเจกต์ K-Man ของพี่แล้วอ่ะพี่พอมันทำจนสมบูรณ์อย่างช่วงล่างพอมันเปลี่ยนบูชิ่งใหม่หมดอ่ะมันขับดีมากขับดีจนงงเพราะว่ารถคือมันก็ไม่ใช่รถใหม่อะนะแต่ว่ารถมันก็10 กว่าปีแล้วแต่ว่ามันขับได้นิ่งเสถียรแล้วไซส์เซอร์อะไรมันกำลังดีแล้วพี่ใช้เป็นเดลี่ไปเลยตอนเนี้ยแล้วก็พี่ก็ทำลักษณะนี้ก็คือเอาขอบ18มาใส่ซึ่งป่านนี้คงเห็นอัปเดตกันแล้วล่ะอันนี้ก็คือเป็นรถอู๋ที่กำลังอยู่ใน process ของการเตรียมอยู่นะฮะยังไม่สมบูรณ์ 100% ในแง่ของการเตรียมรถแต่ว่าลักษณะท่าทางน่าจะอารมณ์ประมาณนี้ก็พี่ว่าก็เป็นช้อยส์ที่ดีที่อู๋เอาคันนี้มาเป็นตัวเลือกในการเดินทางทริปนี้นะเพราะว่ามันก็กระทัดรัดแล้วมันก็จริงๆ Cayman 987มันค่อนข้างจะ simple อ่ะมันไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายอะไรก็คือคันนี้เราเห็นในโปรเจกต์คาร์ของอู๋อยู่แล้วครับสรุปว่าก็คือคันนี้เป็นคันที่อู๋จะขับไปสตุตการ์ด ตอนนี้คือทำอะไรบ้างก็เปลี่ยนล้อแล้วก็ความเป็นคันแรกที่พยายามจะไม่โหลดและอยากให้มันสูงนะครับแล้วก็ลองใส่รูปแร็กดูแต่เดี๋ยวมันต้องมีการ adjust นิดนึงให้มัน flat เพื่อที่จะใส่ไอ้เทรย์ข้างบนได้นะครับแล้วก็เมื่อคืนทำแล้วก็คือว่าไปใส่หูลากหน้าหลังมาใหม่ของ Redline ก็เท่ดีพยายามจะไม่ใช้นะอย่าใช้แบบเท่ๆพี่เท่ๆให้ดูแบบ ready พยายามจะไม่ใช้แล้วก็อาจจะต้องลากคนอื่นเผื่อไว้ก็คือตอนนี้ทำไปเปลี่ยนถังน้ำมันมาใหม่แล้วก็เจอปัญหานิดนึงคือว่าเติมน้ำมันแล้วมันกระชอกอาจจะต้องไปดูนี่มันเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานนี้เวลามันเต็มใช่ไหมไม่รู้นี่เพิ่งเติมน้ำมันครั้งแรกไงก็เลยแบบไม่รู้ยังไงแต่ของพี่อ่ะจะบอกว่าสรุปว่าถังพี่ก็มีซึมนะเพราะว่ามันเริ่มมีกลิ่นออกมาเวลาเติมน้ำมันเต็มนี่คือไปลองมาเติมน้ำมันเต็มไม่มีกลิ่นอะไรเลยก็โอเคนั่นรถพี่เอรถซิ่งพี่เอเขาก็ประมาณนี้คือถ้า EP นี้ยังไม่เสร็จยังไงก็ต้องได้เห็นตอนมันเสร็จในทริปอยู่แล้วถูกเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนโชค4 ล้อคือเดี๋ยวโชคก็เปลี่ยนเสร็จหมดแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนบูชิ่งแล้วก็เดี๋ยวไปใส่โป่งแล้วก็แรปสติ๊กเกอร์เปลี่ยนสีเพราะว่าผมไม่ถูกโฉลกสีขาว
แต่รถขาวสเต็มบ้านเลย อย่ามาขอซื้อผมนะ ไม่มึงก็ติดสติ๊กเกอร์ดิคันนี้สีแดง อุ้ยใครอะมีคนมาสต็อกเรา คอนเทนต์บนคอนเทนต์ โอ้โหแม่งซ่อนลายสุด โอเค โอเค อันนี้นะ ๆ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะด้วยเป็น pole position recaro pole position แล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นโมโม่กับ pedal shift เดี๋ยวจะไม่เปรี้ยวเย้มันเท่จริงๆ พร้อมในการแท็กคอยเออร์ ที่ว่าพี่จะใส่เรือนนี้แหละไป มันเบาต้นเป็นไทเทเนียม นี่เราก็มาดูโปรเจกต์คาร์ของเรากันต่อนะครับ นี่ขึ้นฮอยแล้วทำนู่นทำนี่ ดูซิวันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยล้อลงมาแล้วนะครับล้อลงมาแล้วตอนนี้น่าจะเปลี่ยนพระเบรกแล้วก็เปลี่ยนจันเบรกนะนี่โป่งใหม่ใช้ไรคือเดี๋ยวค่อยๆทำนะใส่โป่งเพื่อที่จะว่าให้ล้อใหญ่ขึ้นแล้วก็ออกมาแนวแบบตะก้าได้หน่อยนี่ก็เป็นเบรกหน้านะซึ่งเพิ่งเอาลงมากำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยวไปดูตอนเปลี่ยนแล้วกันเนื่องจากล้อเนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมเนี่ยอันนี้ต้องใส่สเปเซอร์ดันมันออกมาหน่อยแล้วก็เปลี่ยนน็อตมาดูโป่งใหม่กันกำลังดูว่าใส่โป่งแล้วจะยกดีไม่ยกดีก็รถก็จะดูขึ้นนิดหน่อยนี่โป่งนะครับโป่งหลังจะเห็นว่าตอนนี้เป็นน็อตเกียร์ปล่อยไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาถอดแต่งทำนู่นทำนี่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่คุกแล้วก็เป็นน็อตที่แบบไม่หลุดเพราะว่าถ้าใส่น็อตเกียร์ปล่อยเนี่ยขับไปกระแทกมากๆเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดลงมาตามล้อก็นี่ข้างหลังมีสเปเซอร์นะแต่ข้างหน้ายังไม่มีเดี๋ยวถ้าเรายกแล้วเราคงต้องใส่สเปเซอร์ให้ล้อมันออกมาเต็มซุ้มจะได้ดูแบบแรลลี่หน่อยนี่จะมาดูใต้ท้องกันนะครับว่าเราต้องทำกันแคร้งกันอะไรยังไงบ้างโหแต่จริงๆของเดิมมันก็มาเกือบหมดแล้วนะก็จะมีใช่คือของเดิมมันเป็นพลาสติกไงที่กันอ่ะมันเป็นพลาสติกนี่เราถอดลงมาอยู่กับพื้นก็จะเนี่ยคือส่วนที่กลัวที่สุดคือเกียร์แล้วก็อ่างน้ำมันเครื่องกลัวจะมีปัญหาที่สุดอันนี้เราก็มาพี่แมน Power Lab เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะโมเพิ่มจากสแตนดาร์ดพี่แมนเป็นยังไงบ้างครับคันนี้พื้นเพ อันนี้พื้นเพก็สภาพมากิโลเมตรน้อยนะครับสภาพค่อนข้างจะสวยแต่ว่าเนื่องจากอายุการใช้งานมานานเนี่ยทางพี่อู๋ก็ได้จัดชุดใหญ่ไปแล้วสำหรับ ที่ AS ไปแล้ว อันนี้เราจะมาโมเพิ่มเพื่อให้มันลุยได้แบบสะดวกใจก็ใส่โป่งแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเบรกเรื่องอะไรใช่ไหมพี่ เดี๋ยวดูเรื่องเบรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับความสูงหน่อยสำหรับงาน เดินทางไกลเราเนาะ ไกลแล้วก็ค่อนข้างตึงค่อนข้างขรุขระอะไรเงี้ยครับ เราจะโมเครื่องโมอะไรไหมนิดหน่อยไหม เดี๋ยวต้องลองวิ่งก่อนครับแล้วลองเช็คว่าอยู่ในภาพสมบูรณ์พร้อมที่จะโมไหม ก็ได้ข่าวว่าจะมีการนำแคปเปอร์ติกแบบ อาจจะต้องใส่แคทซิ่งเพราะว่าแคทเดิมมันน่าจะล้มไปแล้วอ่ะ ใช่ครับ ตามอายุ ตามอายุแล้วล่ะ ใช่น่าจะตันแหละโอเคแต่ว่าคันนี้ไม่อยากทำเยอะเพราะว่ามันจะได้ทนหน่อยแล้วก็พูดตรงๆอ่ะเดินทางขนาดนี้ไม่รู้เจอน้ำมันอะไรบ้างอ่ะ ก็ต้องตอนนั้นเลยครับว่าต้องพร้อมทุกสถานการณ์ ใช่ พร้อมทุกน้ำมันด้วย ยกแน่ไปดูกันเนี่ยครับนี่คือ Catalytic Converter ที่เราพูดถึงนะคือตัวนี้ ซึ่งจริงๆคิดว่ามันล้มไปแล้วล่ะมันอายุขนาดนี้หรือไม่ล้มก็ตันอ่ะนะครับ จะทำการเปิดน็อตดูนะฮะแล้วก็มาลองเอากล้องเข้าไปส่องดูก่อนว่าสภาพเป็นยังไงก่อนนะครับแล้วมาดูของเดิมก่อนว่าเป็นไงแล้วค่อยตัดสินกันอีกที ได้พี่อันนี้เบรกเดิมซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสแตนดาร์ดนะแต่ว่าเอาของไม้เอี่ยมใส่โอเคลุย
หูลากหลังที่เราติดตั้งกันคืนวันนั้นนะครับก็ยังเวิร์กอยู่นะเปลี่ยนทะเบียนเป็นทะเบียนไทยที่จะไปวิ่งเมืองนอกนะครับกก161ก็กลายเป็น AA 161นี่ข้างหลังก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะติดวิทยุสื่อสารนะครับ เพื่อใช้เดินทางคุยกันระหว่างเดินทางนะครับ ก็เป็นวิธีสื่อสารซึ่งเราลองใช้มาแล้วในคันสไปเดอร์นะครับก็น่าจะมีอีกหลายจุดค่อยๆทำมันไปก็ไม่ค่อยๆอ่ะเวลาก็มีอยู่เท่านี้โอเคดุยแล้วยังไงนะพี่เดี๋ยวมันจะมีตัวล็อกของมันลงมาอีกใช่ไหม จะมีเบ้าตูดตรงบอดี้ครับ อ๋อ เข้าไปดูเบ้าพอดี ตอนนี้เราแค่ยึดไว้ก่อน ยึดไว้ก่อนครับ เพื่อตัดแล้วจะได้ไม่หลุด ใช่ครับ อ๋อโอเคอันนี้คือกริลข้างนะเข้ามาจากตรงนี้ช่องดูดอากาศเข้าเครื่องนะครับ เราก็ช่วยมันหน่อยเผื่อหินเหินอะไรก็จะได้ไม่เข้าไปเยอะ อันนี้จานเบรกเก่านะครับ ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้งานเนาะที่ถ่ายไปแล้วอันนี้จานเบรกใหม่กิฟเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วเปลี่ยนจานเบรกแล้วเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ที่เดิมเหลืออยู่ตรงนี้ก็คือไอ้เหล็กๆตรงกลางกับคาลิเปอร์ที่เหลือใหม่หมดเอาละมาลองพวงมาลัยกันนะครับ โอเคครับ โอ้มีความสุข ถ้าพวงมาลัยมันใช้ได้นะ ก็เข้าสูตรตามสูตรไม่ต้องลองขึ้น เพราะว่ามันเข้าออกได้เราก็เข้าสูตรเป๊ะอัพเป๊ะเนี่ยนะพอดีหลังข้อมือนะครูซุนโทใช้งานได้ไปเลี้ยวตบติดแฮดูชิดทำงานละมั้ง4 เส้นเหมือนกัน โอเค รอด ตามนี้ ลุย ขอบคุณครับ อยู่กับพี่แมนแล้วนะครับ วันนี้เสื้อสีเดียวกับรถผมเลย พี่แมนเป็นไงบ้างครับ สถานการณ์ตอนนี้เหลืออีก13 วัน ไม่ถึง2 อาทิตย์ดี อันนี้น่าจะสัก4-5 วันครับ จริงอ่ะ จริงครับ โอเค ช่างก็สุดยอดมากครับ สงกรารก็ทำตลอด ใช่ นี่ทีมงานผมนะครับ ทีมงานเรานะครับ สงกรานต์นะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เพราะว่าให้เลือกระหว่างทำรถสงกรานต์กับนั่งรถไปทำต่อที่ลาวเขาเลือกทำที่เมืองไทยนะครับ ไม่มีใครยอมไปลาวนะครับ นี่ครับนั่งทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนสวัสดีครับพี่แมนครับตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างนะพี่ อันนี้เหลือใส่ชุดยกครับ แล้ว แล้ว ก็ ก็ ใส่ ตรวจเช็คสภาพถ้อยเสีย ครับ ชุดยกรอลงกลึงเปิด ครับ แล้วเราเจาะใส่ไฟหน้าอันเกียร์ไก่ของเราแล้ว เรียบร้อยครับ กำลังทำแหลกหลังคาอยู่ ครับทำเป็นกระไทยอยู่ครับ แล้วก็เหลืออะไรอ่ะเปลี่ยนพวงมาลัยเบาะเปลี่ยนแล้ว บอกเปลี่ยนแล้วเป็นพวงมาลัยครับสวิตช์อะไรสปอยเลอร์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเดี๋ยวลองเทสว่ามันทำงานไหม ครับ ตอนนี้ เบรกเปลี่ยนแล้วลูกปืนล้อเปลี่ยนแล้ว โอเคโอ้เยี่ยมเลยใช่เห็นแล้วเบรกหลังใหม่กิ๊บเปลี่ยนลูกปืนล้อใหม่4 อันแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งไอ้ของที่มันพังบ่อยๆที่รถพี่เอก็ไปพังตอนมาเลคือรางกระจกสลิงรางกระจก ใช่ครับเป็นอย่างนั้น ของรุ่นนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ มันยังไม่เสีย แต่ผมไม่อยากให้มันไปเสียในทริปแล้วต้องเอาสกอตเทปแปะกระจกไว้กับตัวถังโอเคไปเดี๋ยวพาไปดูรถโอ้โหสวยงาม ตอนนี้ก็กำลังเสริมออปชั่นนะครับด้วยการถอดพวกตะแกรงดูดอากาศไปที่ดูดช่องดูดอากาศพวกนี้ไปใส่ตะแกรงกันไปใส่ตะแกรงกันหินนะครับ เพราะว่าเผื่อเราไปไกลๆจะได้
ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ใครทำครับนี่ข้างหน้าเรามีหมดนะครับนี่กันเข้าออยล์คูลเลอร์นะฮะหม้อน้ำแอร์ครบหมดทุกอันนะครับ ความภูมิใจอีกอันหนึ่งของผมคือตามตาวันนี้ไม่ได้รับไฟหน้านะยังไม่ได้รับกันชนหน้านะ เพราะว่ามาเจาะทำไฟหน้าอยู่ ก็เพิ่มสไตล์แรลลี่คนอื่นเขาเอาใส่บนหลังคาบนฝากระโปรงหน้าง่ายๆไม่ผมต้องไม่ทำผมต้องให้มันยากเข้าไว้ เจาะกันชนแม่งเลย โชคดีคือข้างใต้จุดที่อยากจะใส่เนี่ยข้างใต้มันมีบาร์เป็นอลูมิเนียมอยู่พอดีนะครับมีรูน็อตเลยเราก็แค่ขันลงไปเลยนะครับโมน็อตนิดหน่อยขันลงไปติดกันเลยนี่ก็เป็นไฟหน้าของวิดเจ็ตนะครับนี่อันนี้เนี่ยไฟหลีเลือกสีได้นะครับนี่เอาปิดแล้วเปิดใหม่นี่เป็นไงครับดูดันของเล่นพร้อมของเล่นพร้อมเดี๋ยวไมดัสฟิล์มจะมาติดฟิล์มนิรภัยกระจกหน้าแล้วก็ฟิล์มกรองแสงให้นะครับนี่เดี๋ยวกำลังจะรื้อถอดพวงมาลัยอยู่นะครับเบาะเลคาโลเปลี่ยนแล้ว1คู่นี่เป็นเลคาโลโฟร์โพซิชันนะครับตอนแบตเตอรี่เราต้องแบนเนอร์อันนี้ลูกเก่าติดรถมานะครับเดี๋ยวเรารอลูกใหม่นะครับจากทาง JCC Motorsport มานะครับตอนนี้นะครับเรากำลังทำถาดรองนะครับเดี๋ยวจะเป็นก้านขึ้นไปคาดอยู่ข้างบนแหลกตัวนี้นะครับเพื่อที่จะวางตัวล็อกกล่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะใช้ขนของไปคราวนี้นะครับก็เป็นงานคัสตอมเมดหรือทำมือนะครับเวลาคนบอกทำมือผมชอบสงสัยว่าถ้าไม่ใช้มือทำแล้วเขาใช้อะไรอื่นทำไปคิดเองนะครับจะหาผมปากเสียนี่นะครับทางพี่โบนะครับก็เรียกว่าแปะเทปติ๊กเกอร์ก่อนนะครับเวลาลองฟิตติ้งเนี่ยของมันจะได้ไม่เสียแล้วก็ตัวบาร์จะได้ไม่เป็นรอยนะครับก็ปานีครับงานปานีเดี๋ยวเราค่อยไปพาดูโค้ดอีกทีนึงนะครับมีการวัดระยะซ้ายขวาสั้นยาวไม่เท่ากันใครเห็นจะสงสัยนะครับระยะไม่เท่ากันผมก็สงสัยถามไปแล้วเขาบอกว่าซ้ายขวาไงพี่อ๋อครับนี่พี่โบอธิบายแล้วบอกว่าระยะ แล้วตรงนี้ครับกับข้างหน้านู้นน่ะอันนู้นมันจะอันนี้ตัวนี้มันยาวกว่า อ๋อ แต่ด้านหลัง ใช่เพราะว่า เพราะเราเลยแล้วมันเลย เพราะว่าด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านยาวอีกด้านมันจะเป็นด้านสั้นนะครับก็เลยต้องยาวสั้นไม่เท่ากันเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ เอาให้นี่ นี่วางไปอย่างนี้ก่อน นี่นะครับอันนี้เราวางขำๆมาดูก่อนนะมาเทสก่อนโอเคคร่าวๆนะครับมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะระวังคว่ำอยู่ประมาณแบบนี้นะครับเราเดินอ้อมมาดูฝั่งนี้ใกล้ๆนี่สูงไหมก็สูงหน่อยแต่ว่าก็เป็นสไตล์คาราวานนะครับคาราวานนิดๆมีน็อตอย่างนี้ปึ๊บยึดเข้าไปอย่างนี้นะครับเราเอาเข้าไปอันนี้ ข้างใน ปึ๊บ อยู่ข้างในนี้นะครับยังไม่ได้เจาะรู เลยไม่ได้เจาะนะครับเดี๋ยวเรารอการงานสไลด์นู่นนี่นั่นนิดนึงโอ้โหเดี๋ยวแต่งสวยนิดนึงนะครับพวกที่อันนี้คือเอามาวัดขนาดวัดไซส์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเจอนะครับเพราะมันนี้มัน มันจะเตี้ยลงมา มันเหลือนิดเดียวพี่ประมาณเส้น ท้องมันก็จะมีที่หน่อยนึง ใช่ครับแต่ว่าพอมองแล้วเนี่ยครับราคาประตูมันจะมองแบบ ใช่ มันจะแบะๆออกนิดนึง เอียงนิดนึง ออกแนวคาราวานนิดๆตอนนี้ช่างเขียวมืออาชีพนะครับนอกจากซ่อมรถเก่งนอกสถานที่แล้วในสถานที่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนพี่เขียวทำอะไรอยู่เนี่ย รถแพงเปลี่ยนใส่สเปเซอร์เบ้าโชคครับ อ๋อใส่สเปเซอร์เบลโชคที่จะยกขึ้นมานิ้วหนึ่งของเราให้ฮะ ใช่ครับ โอเคคือเคแมนนะครับจะเปลี่ยนโชคเนี่ยมันต้องยกขึ้นมาทั้งอันอย่างนี้เลยนะเปิดฝาที่
เรียกอะไรเปิดฝาไอ้ที่ปิดตรงฝาเครื่องเนี่ยข้างใต้สีน้ำเงินนี่คือเครื่องยนต์นะครับนี่ก็เข้าไปมุดทำช่วงล่างอยู่นะครับในส่วนนี้เราเพิ่มความสูงในการรองหัวโชคลงมาเลยนะครับตอนนี้กำลังไขขึ้นไปปลดตัวโชคข้างบนอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีตัวที่ไปใส่คือตัวนี้นะครับคือที่จะเห็นเงินตรงเนี้ยเนี่ยคือส่วนที่เรายกขึ้นมาจากของเดิมมันเป็นแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวแล้วเรายกขึ้นมาก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไงลุยนะครับข้างหน้านะฮะใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมจะมีบ่าอันเนี้ยที่เป็นก้อนมีเนียมสีเงินเนี่ยหนาประมาณเกือบนิ้วนึงเนี่ยใช่ไหมลอยอยู่20มิลนะครับก็เดี๋ยวตอนใส่ล้อมาเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันให้เขาเปลี่ยนทั้งหลังให้เสร็จก่อนลุมกันใหญ่นี่นะครับรถไทยแน่นอนครับมีมอกด้วยโดย AAS เริ่มเป็นงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับช่างเขียวก็ลื้อออกมาเรื่อยๆนะครับชิ้นส่วนงานก็ออกมามากขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือข้างที่เสริมสเปเซอร์ยกแล้วนะครับสังเกตความจมนะสังเกตขอบบ่าที่โผล่ขึ้นมาจากตัวถังนะแค่นี้เองนะดูข้างที่ยังไม่ได้ต่อโอ้โหเยอะติดกันเยอะเกือบนิ้ว22มิลใช่ไหมไม่ใช่1นิ้ว22มิลงานด่วนครับงานด่วนติดกันนอกสถานที่เลยเดี๋ยวเราใส่ไม่พี่จะให้ไว้ในนี้หรือว่าจะเดินไปข้างนอกครับ ไว้ตรงนั้นก็ได้ครับคงไม่ได้ใช้เยอะ โอเค นี่คุณวิทย์นะครับมาช่วยติดให้เลยขอบคุณนะครับนี่นะครับวันนี้เราจะใส่ชุดเป็นชุดไพโอเนียนะของ Porsche Design สั่งไม่ทันแล้วล่ะไพโอเนียก็เวิร์คครับเวิร์คมากด้วยเขาบอกในราคาที่น่าคบหามากนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อมาที่รถก่อนไปรับสติกเกอร์มานะครับแล้วก็น้องคนนี้ตั้งแต่ตอนที่คิดว่าจะรับสีเขียวนะผมก็คิดอยู่แล้วว่ารถคันนี้จะชื่อน้องมะลิเพราะว่าเป็นเหมือนดอกมะลิอ่ะข้างในสีขาวแล้วก็ข้างนอกกับห่อด้วยสีเขียวนะครับก็เลยผมชอบรถลายดอกไม้มาตั้งนานแล้วอยากลองมีแรดๆอย่างนี้ดูสักคันหนึ่งก็คันนี้แหละได้เลิกลองดูก็ล้อนะครับผมก็ต้องขอแนวอยู่แล้วล้อเป็น Work Racing นะครับ TE37 รูตรงของ Porsche นะไม่ได้แปลงนะครับก็บิดมาจากที่ญี่ปุ่นล้อยูสนะแล้วก็ใส่สเปเซอร์หน่อยให้มันออกมาแล้วโป่งเนี่ยตอนแรกก็ไปจะซื้อตามพี่เต้นแหละซื้อทาง eBay มาแต่ปรากฏมาถึงรูปร่างมันรับไม่ได้อะก็เลยให้ร้านไฟเบอร์ที่เมืองไทยเนี่ยแต่งให้มันเข้ามาเป็นรูปที่สวยงามขึ้นนะครับเราจะเดินทางไกลแบกของเยอะแล้วก็ต้องมีไฟหน้าที่ส่องสว่างนะครับจะให้มาติดบนกันชนเหมือนคนอื่นเขาผมก็อีกอะจะเรียกว่ากระแดะก็ได้มั้งแล้วแต่ผมต้องแนวไว้ก่อนก็เจาะกันชนแล้วใส่เลยได้อินสปิเรชันตัวนี้มาจากพวกรถแข่งพวกAlpine A10 A110 อะไรพวกนี้นะครับที่เขาใส่ในกันชนหน้าเลยนะมีหูลากซึ่งอัปเดตไปแล้วว่าอันนี้ก็เปลี่ยนเองนะครับ
ถ้ามาดูข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีปีกนะครับต่อปีกเป็นหางเป็ดขึ้นมาเพื่อให้มัน complete look นะแล้วก็มีที่ลากกันชนข้างหลังสติกเกอร์เต็มคันไม่ต้องห่วงนะฮะนอกนั้นก็มีอะไรติดวิทยุนะครับสายวิทยุก็ออกมาทางนี้ภายในนะครับก็จริงๆก็แทบจะเรียกว่าต้องบอกว่าเดิมเกือบหมดนะเราติดวิทยุสื่อสารเข้าไปมีที่ยึดโทรศัพท์เปลี่ยนเบาะเป็น bucket seat นะครับตัวนี้เป็น pole position นะ Recaro pole position ซึ่งนั่งสบายมากๆถึงมากที่สุดขับทางไกลสบายนะครับเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับขอบคุณพี่ฤทธิ์นะที่ให้พวงมาลัยผมมาเป็น Porsche Design ผมไม่ชอบพวงมาลัย airbag อะชอบพวงมาลัยซิ่งๆหน่อยแล้วก็ได้ pedal shift ออกมาจากrecycle มาจาก City One Make Race ขอบคุณนะครับพี่เอกอโนไทยมีนอกนั้นก็ที่เหลือก็สแตนดาร์ดหมดมีพวกอุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆที่เราต้องชาร์จทั้งมือถือกล้องเครื่องอะไรในรถแล้วก็มีถังดับเพลิงนะฮะไม่ได้จะไปลบล้างค่าฟันกับใครนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาอย่างน้อยต้องปกป้องตัวเองและอาร์ตออกมาพร้อมกันได้ก่อน2คนนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะชุดยกก็ทำเองในเมืองไทยนะให้พี่แมนที่ Power Lab ทำให้หน่วยสติ๊กเกอร์โชว์เคสก็แต่งออกมาซะจนเป็นน้องมะลิจนได้นะครับMidas Window Film ก็แรปฟิล์มนิรภัยกระจกหน้า5ชั้นมาให้นะฮะแล้วก็แรปติดไอ้นี่มาให้ด้วยกลัวน้องมะลิจะพังก่อนไปถึงนะก็คันนี้นะครับก็อาจจะดูเหมือนแบบทำไมเบาะเป็น bucket seat นั่งสบายหรือจริงๆมันนั่งสบายมากนะpole position เนี่ยขับได้ทั้งวันนะครับก็การที่เราเปลี่ยนเบาะเป็น bucket seat กับพวงมาลัยหรืออะไรที่ล้อซึ่งเบาลงเนี่ยการลดน้ำหนักทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไปแข่งในสนามที่ไหนนะแต่เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะเดินทางไกลแล้วนั่ง2คนและแบกของเยอะนะครับก็พยายามลดน้ำหนักส่วนอื่นมาเพื่อมาให้ทดแทนกับน้ำหนักที่ต้องแบกมากขึ้นนะครับถามว่าไอ้ตรงนี้ไม่มีชุดลู่ลมเหรอทำไม่ทันครับรถเพิ่งเสร็จจะไปอยู่มะรืนนี้ละนี่วันอาทิตย์วันพุธจะไปแล้วรถเพิ่งเสร็จนะครับแต่อาร์ตเทสต์ไดรฟ์แล้วขับไป 500-600 โลแล้วโอเคไปได้นะฮะคันนี้เนี่ยนอกจากเราจะต้องบอกกันนะคันนี้ก่อนไปโมเนี่ยอย่างที่อยู่ในเอพิโซดนี้แล้วคือว่าคันนี้ Certify Porsche Classic แล้วเราถึงไปทำนะครับก็ AAS ก็ได้ดูเรื่องของ Porsche Thailand เนี่ยก็ได้ดูเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างกลไกต่างๆอะไรทุกอย่างเนี่ยก็เบิกอะไหล่แท้หมดนะครับแล้วที่ไม่แท้ก็คือว่าชุดยกนะครับที่ให้ทางพี่แมน Power Lab ช่วยคำนวณว่ายกเท่านี้ geometry ของรถไม่เสียนะครับตอนนี้มันก็ยังขับเหมือนเกือบจะเรียกว่าเหมือนความรู้สึกช่วงล่างเนี่ยเกือบจะเหมือน K-Man ทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าเหมือนจะเบากว่าหน่อยเป็น K-Man ที่ไม่ S เบาหวงกว่าหน่อยนิดนึงไม่เยอะแต่ว่าไม่สูงซะจนแบบรู้สึกว่าเหมือนพวก 4 wheel ที่รถยกสูงที่ขับแล้วมันเซส่วนวิทยุนะก็ได้ Turbo Air and Sound นะคุณวิทย์ช่วยทำให้นะครับเปลี่ยนเป็น Pioneer นะเพื่อที่จะได้บลูทูธได้navigation ได้อัปเดตได้อะไรได้ว่าราคามันย่อมเยาวกว่าแล้วก็ผมใช้มาหลายคันแล้วผมคิดว่ามันเป็น perfect fit สำหรับรถเก่าที่จะอัปเดตให้เป็น entertainment ของรถใหม่เนาะก็ดูเสร็จไปแล้วนะครับคร่าวๆก็เป็นการแต่งรถวันนี้เดือนอะไรเนี่ยนี่เดือนเมษาสิ้นเดือนเมษาซื้อรถตรุษจีน2เดือนนิดๆนะครับได้มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณช่างทุกคนขอบคุณอาร์ตขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ทั้งบริจาคพาร์ทให้คำแนะนำหลบคิวให้แซงคิวให้ในทุกที่นะครับขอบคุณ AAS นะฮะPorsche Thailandขอบคุณพี่แมน Power Lab นะครับขอบคุณRap Garage คุณพี่นะครับขอบคุณคุณวิทย์ที่Turbo and Sound นะครับขอบคุณนุยโชว์เคสนะทำสติกเกอร์มาสวยงามขอบคุณ Midas Window Film นะสปอนเซอร์ของเราตลอดการแล้วก็ติดแรปกันรอยนอกจากกระจกหน้าแล้วยังสติกเกอร์ช่วยเราด้วยนะครับขอบคุณ Tross แน่นอนถ้าไม่มีพี่เอ Tross ก็เราก็ไม่ได้ไปทริปนี้นะครับเคิร์ฟแมกกาซีนเดี๋ยวคุณสเตฟานไปด้วยนะไปถ่ายกับเราทั้งทริปนะครับมีไลก้านะครับดัชเฟรเฟนเคิร์ฟวิสตันนะครับ
Porsche Thailand Porsche Club Thailand นะครับแล้วก็ Rain Drive มีด้วย FPM Milano นะครับแบรนด์กระเป๋านะครับก็เป็นสปอนเซอร์อีกคนหนึ่งของเราโอเคพอละพูดเยอะละสิงห์คอร์ปอเรชั่นขอบคุณนะครับมิชลินให้ยางใหม่ๆเรามานะเดินทางปลอดภัยมั่นใจโอเคไปหวังว่าจะถึงสตุตการ์ดไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวไปตามเอพิโซดของเราต่อไปนะครับติดตามการอัปเดตของเราได้ทาง Epic Road Tripping นะครับทาง IG นะครับเราก็จะผมกับพี่เต้นก็จะอัปเดตไลน์ทั้งสตอรี่ทั้งโพสทั้งอะไรพยายามจะทำให้ได้เยอะที่สุดนะเดินทางไกลก็ไม่รู้ตรงไหนมีอินเทอร์เน็ตไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรยังไงนะลองดูป้ายลุยขอบคุณครับ เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Sing